เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะพี่ซอกับพี่ทีเป็นอะไรกันอ่ะผมสงสัยมานานแล้วพี่ซอกับพี่บอย จู่จ้วบสวัสดีค่ะ เรามีคนเรียกร้องมาอยากให้ท นั่นก็คือ ำ Q&A กับพี่ซอนั่นเองครับผม เรามีคิวแล้วนะ เราขาด A อ่ะ เปิดรับสมัครทีมงานชื่อ A จะได้ทำ Q&A ได้ นี่คือมีคำถามมาแล้วใช่ปะ ใช่โอ้ตอนนี้ 4,000 คำถามแล้ว โอ้โหจริงเหรอ 4,000 คำถาม มาเราจะตอบเท่าที่เราตอบได้นะ ดีใจอ่ะ มีคนถามมาเต็มเลย ขอบคุณนะคะ พร้อมแล้วค่ะ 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 โอเค เราสามารถแบบทำอะไรอย่างอื่นไปด้วยตอบไปด้วยได้ไหมเราจะวาดรูป วันนี้ชิลๆมาก ได้ อยากให้เราวาดอะไร การบ้านตัวเอง ปล่อยการบ้านตรงนั้น คือเรามีการบ้านวาดรูปสีน้ำนะ แต่เรายังไม่มีเวลาวาดอะนี่คือผลงานสีน้ำเราเอง วาดรูปตรงหน้า มา คำถามข้อแรกครับ จากน้องปพิชยา พระพิเชี แป้ ย นชุมแสง ได้ Q&A พี่ซอฟชื่อจริงและนามสกุลว่าอะไรคะ พี่ชื่อโสภิตรสกรโชติธนฤทธิ์ค่ะ Sophie Chodhanarit. หลายคนชอบสะกดผิดแบบรอเรือหายอะซึ่งเราน้อยใจมาก ก็ เลย คนที่ตัดคลิปนี้นะครับกรุณาคำถามข้อที่ 2 ครับ จากน้องมิมรัติการ มิมรัชิการ Q&A พี่ซอฟจบมหาลัยได้เกรดเท่าไหร่คะดูพี่ซอฟเป็นคนเก่งมากๆเลย โห เกรดเท่าไหร่อะโหจำไม่ได้จำไม่ได้อะเราจำได้แค่ว่า พูดไปเดี๋ยวหาว่าอวดตัวเองอะดูดิทีมยิ้มรอแล้วอะคือเราจำเกรดเราไม่ได้จริงๆ แต่เราจำได้แค่ว่าตอนที่เราเรียนจบตอนนั้นเนี่ย มีเพียงแค่เราและคิวเท่านั้น ที่ได้เกียรตินิยมของเมเจอร์เรามา เย้ มาต่อค่ะ คำถามต่อไปคำถามจากน้องเทพแห่งจันทรา เทพแห่งจันทรา โอ้ไก่ยองเดี๋ยว ชื่อน้องเฟียวจังอะ พี่ซอฟเป็นคนชอบวาดรูปไหมคะ ชอบนี่ไงจะอวดจริง ๆ แล้วเรามีรูปเอารูปใน iPad หรือรูปสีน้ำจริง ๆ เอามาสองอย่าง เรามีให้เลือกถ้ามีรูปสีน้ำบอกก่อนว่าเราไม่ได้เคยเรียนศิลปะมาก่อน ซึ่งก็เรียนงูปลามานิดหน่อย แล้วก็ไม่ได้มีเวลามากนี่คือรูปที่เราวาด อันนี้คุณครูวาดอันนี้เราวาดเองสีน้ำวาดส้มวาดดอกกุหลาบด้วย อันนี้ก็เราวาดเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้กำลังฝึกวาดดอกกุหลาบอยู่นะคะคนที่สอนเราเขาบอกว่าการเรียนสีน้ำน่ะใน1ชีวิตเธอต้องวาดดอกกุหลาบอย่างน้อยสัก1ดอกนะคะส่วนรูปที่เราวาดใน iPad ก็จะมีรูปแบบเป็นหนึ่งในซีนในซีรีส์ที่ซอฟชอบดูมากนะคะแล้วเราก็เลยวาดเหมือนเป็นแฟนอาร์ตให้เขา เราวาดแฟนอาร์ตสวยไหมสวยไหมแล้วก็มีอื่นๆ เช่นแบบว่านี่อันนี้ตอนวันวาเลนไทน์เราวาดเองถ้าใครที่ตาม IG เราอะไรเงี้ยเราก็จะมีโพสต์รูปนี้ด้วยนี่คือแมวทั้งบ้านเราเลยนี่ออสการ์เอ็ดดี้ดีโลน่านานี้มันลีแล้วอันนี้ก็มีวันดีค่ะ นี่ก็เราวาดเองสวยไม่เคยโชว์ที่ไหนเลยยกเว้นใน IG ที่จะมีโพสต์บ้าง คำถามต่อมาครับจากน้องสิริพัฒน์ศรีวงแก้วนะครับ Q&A พี่ซอฟคะแมวในบ้านพี่ซอฟตัวไหนที่พี่ซอฟว่าน่ารักที่สุดสำหรับหนูน่ารักหมดทุกตัว รักทุกตัวเลยไม่อยากเลือกตัวใดตัวหนึ่งเราโลภ2เรากลัวคนอื่นจะ รักทุกตัวน่ารักทุกตัวค่ะ คำถามข้อต่อไปครับจากน้องแจมทีวี ว้าวมาน้องจัดทีวี ที่ทีมงานรู้จักกันได้ยังไงหรอคะ โอ้โหอันเนี้ยเรื่องเล่ายาวมากเคยทีมรู้จักเราว่าต้องมีคนอยากรู้เรื่องทีมมาเยอะ บอกว่าซอฟกับทีมอะเจอกันได้ยังไง รู้จักกันได้ยังไง จริงๆแล้วทั้งซอฟทั้งทีมทั้งคิวหรือว่าพี่โฟกที่ตอนนี้เขากลับไปทำธุรกิจกับที่บ้านแล้วเนี่ยพวกเราเป็นเพื่อนสมัยมหาลัยเป็นเด็ก A-back พี่ชาร์ปก็ใช่ อาจจะงงใครคือชาร์ปพวกเราเป็นเด็ก A-back กันนะคะทีมงานก็จะมีคนอื่นๆอีกแต่ที่เราเห็นกันหน้ากล้องก็จะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัย A-back ถ้าถามว่าในเวลาทั้งหมดซอฟรู้จักใครคนแรกเลยที่รู้จักคือชาร์ปเจอกันสมัยแบบเรียน intensive นะคะสมัยเรียนปรับพื้นฐานเป็นแบบเด็กโง่ๆคนหนึง ก็จะแบบเรียนปรับพื้นฐานอะไรอย่างนี้ จำไม่ได้ภาษาอะไรครับ ภาษาอังกฤษคือ A-back เวลาเราเข้าไปเรียนเนี่ยเขาจะมีการเรียนเหมือนซัมเมอร์แบบเตรียมตัวก่อนการเปิดเรียนจริง เพื่อปูพื้นฐานภาษาอังกฤษให้สามารถเรียนได้จริงในตอนเปิดเทอมจริงๆนะคะคนที่ 2 เราน่าจะเจอทีมเป็นลำดับที่ 2 เจอทีมเนี่ยตอนปี 2 เทอม 2 ตอนที่ต้อง declare major ไม่ใช่ลงหนังนะแต่หมายถึงว่าเป็นวิชาเอกซึ่งตอนนั้นนะก็เจอกับทีมแล้วแบบเราจำได้เลยเรากำลังจะไปส่งพอร์ตให้ครูไปแบบเหมือนสมัครเข้าเมเจอร์อะสมัครเข้าเอกที่เราจะเรียนคือ New Media เราเจอทีมเรียนอยู่หน้าห้องแล้วเราก็แบบแกเพื่อนคนนี้ถ้าเขาจะเรียน New Media เหมือนกันเนี่ยอนาคตเราจะต้องเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันนึกออกไหมคะคือมันจะต้องจบรุ่นเดียวกันอะเราก็เลยเฮ้ยไปตีซีไปแนะนำทำความรู้จักก่อนเลยจะได้แบบเป็นเพื่อนกันไว้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งแรกที่ซอฟเห็นตอนทีมอยู่หน้าห้องคือท่านี้เลยขอ
แล้วก็เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยซอฟก็แบบเดินมาจากข้างๆแบบฮัลโหลแกสวัสดีเธอชื่ออะไรหรอเรียกนายแต่เรียกนายอยู่ตอนนั้นสุภาพมากนายชื่ออะไรหรอทีมก็ทีม มีครับด้วย อ๋อทีมครับเราแบบคนบ้าอะไรตอบเรานิ่งมากเลยเราไม่รู้จะคุยกันต่อแล้วก็ยิ่งชวนคุยแล้วแบบพอร์ตแกเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายรูปครับ ทีมเนี่ยเป็นคนขี้อายกับคนแปลกหน้าซึ่งตอนนั้นนะซอฟเป็นคนแปลกหน้าไงแต่พอตอนนี้พอไม่แปลกหน้ากันแล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือทีมเจอกันตอนสมัครเมเจอร์คนต่อมาโฟกกับคิวเจอไล่เลี่ยกันเราจะไม่ได้ใครก่อนใครหลังอะแต่ว่าโฟกเราซอฟมาเริ่มสนิทจริงๆคือตอนแบบใกล้เรียนจบแล้วแต่คิวอะเรารู้จักกันช่วงวันปี 3ตอนนั้นน่ะซอฟอะทำการบ้านไม่ทัน แล้วอยู่ดีๆคิวก็เหมือนแบบพระผู้เป็นเจ้ามาโปรดใช่แบบซอฟเดี๋ยวเราช่วยเองคือตอนนั้นน่ะเราเรียนโปรแกรม After Effects ก็คือการทำเอฟเฟกต์การโมชั่นการแอนิเมตซึ่งตอนนั้นน่ะซอฟแบบทำคลิป YouTube ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างแล้วก็ทำการบ้านไม่ทันก็เจอเลยงงตรงนี้มันต้องแบบปรับตั้งค่าตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยคิวก็มาช่วยตอนนั้นเป็นแบบบังเอิญได้เรียนคลาสเดียวกันตอนนั้นก็เลยทำให้ได้มีโอกาสสนิทกันและเรียนด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าคุยแล้วถูกคอมากจริงๆตอนซอฟเรียนจบมาเพื่อนๆทุกคนก็แบบมีธุระส่วนตัวไปมีงานส่วนตัวที่ต้องไปทำนะแล้วเราก็ได้กลับมารียูเนียนกันใหม่ก็เป็นพวกเราในปัจจุบันด้วยความว่าเราเรียนเมเจอร์เดียวกันเราก็จะเจอกันบ่อยๆหรือไปทำงานตามหอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทีมมาหอเรานะแต่เราไม่เคยจำได้ว่าทีมมาหอเราคิวมาเล่นอย่างเงี้ยเราจำได้คิวจะมาเล่นหอเราบ่อยเราไปเล่นหอคิวบ่อยแล้วมันจะมีเนื้อเรื่องแยกด้วยนะเนื้อเรื่องแยกว่าพี่คิวพี่ทีมเจอกันได้ยังไงคิวแล้วคิวเจอกับทีมได้ยังไงมันเป็นคล้ายๆเหมือนแบบ เนื้อคู่ประตูถัดไป พูดไปก็แบบกระดาษนะ เป็นไงแต่เหมือนแบบผมลิขิต จริงแกคิวกับทีมเจอกันเหมือนพรหมลิขิตมากเลยฉันขอเป็นคนนอกที่อยากจะสปอยได้ปะสรุปรวบรัดที่เข้าใจง่ายสุดคือ2คนนี้เนี่ยเขาอยู่หอเดียวกันนะทุกคนโดยที่เขาอยู่หอเดียวกันมาตลอดแต่ต่างฝ่ายต่างไม่รู้เลยและไม่ใช่แค่หอเดียวกันเขาอยู่ห้องข้างกันมาโดยตลอด และเขาไม่เคยรู้เลยว่าห้องข้างๆนั้นเนี่ยคือใครอะนึกออกปะจนกระทั่งแบบมาถึงจุดหนึ่งที่มันมีวิชาในเมเจอร์ทำให้ต้องเจอกันนะเขาก็แบบมีออกไปทำงานกลุ่มทีมก็ถามเพื่อนด้วยความแบบเป็นห่วงนายกลับยังไงอ๋อเราอยู่หอน่ะแบบหอนี้แล้วทีมก็แบบเฮ้ยหอเดียวกันเลยแล้วอยู่ห้องไหนก็อยู่ห้องนี้อ้าวห้องข้างๆนี่หว่าแล้วประเด็นคือพวกแกอยู่ข้างกันมาโดยตลอดคือตั้งแต่ที่คิวบอกว่าอยู่หอเนี่ยในใจก็แบบห้องข้างๆโอ้โหใช่แล้วเป็นเราก็คิดเหมือนกันแล้วเราไม่รู้ว่าตอนนั้นทีมคิดเหมือนกันหรือเปล่าแกนี่มันเราคิดว่าเฮ้ยสังหรณ์ใจไม่ดีแล้วหรือห้องข้างๆวะที่หายไปแบบตลอดเวลาคือทีมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่ห้องใช่ทีมไม่ค่อยอยู่ห้องแล้วเราขึ้นมาทุกครั้งเรารู้สึกว่าห้องข้างๆเรามีชีวิตอยู่หรือเปล่า เราไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยซึ่งนั่นก็คือทีมใช่แบบพรหมลิขิตบันดาลชักพามากอะปกมือให้นะคะและนี่คือการพบกันของคิวกับทีมแต่ว่าทุกๆคนก็จะมารู้จักกับชาร์ปก็คือตอนมาทำงานที่นี่แล้วสรุปเลยจริงๆซอฟเจอชาร์ปคนแรกเจอทีมคนที่2เจอคิวคนที่3แล้วก็คนอื่นๆก็พอๆกันมันก็ไล่เรียกกันแหละคำถามข้อต่อไปจากน้องพุทธินันท์สมบูรณ์พี่ซอฟพูดได้กี่ภาษาคะและพี่ซอฟทำยังไงให้จำและพูดภาษาต่างประเทศได้คะถ้าเอาแบบสื่อสารแบบพูดแสดงความคิดเห็นแบบนี้ได้เลยคือ2ภาษาก็จะมีภาษาไทยเนาะแล้วก็มีภาษาอังกฤษส่วนภาษาอย่างจีนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบเอาตัวรอดพอเคยชัวจงเหมือนอีเตียนเลยได้แค่เอาตัวรอดฉันพูดภาษาจีนได้นิดหน่อยแนะนำตัวได้ใช่ไหม大家好我叫黄美云我从来泰国人我很喜欢看 YouTube Soft Bomb Channel แล้วก็จะพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าพี่น้องถามว่าทำยังไงให้พูดภาษาต่างประเทศได้คล่องซอฟมองว่าการฝึกภาษาก็คือการใช้บ่อยๆการซึมซับบ่อยๆมันแรกๆมันจะขืนๆนิดนึงเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราได้ใช้บ่อยๆมันจะซึมซับนะคะแล้วก็ต้องกล้าต้องมั่นใจที่จะได้ลองใช้ด้วยคำถามต่อไปซอฟชอบไปเที่ยวหรืออยู่บ้านคะจริงๆเป็นคนชอบทั้งเที่ยวชอบทั้งอยู่บ้านเราจะเป็นแบบมูดแต่ละวันไม่เท่ากันวันที่ฉันออกไปคือฉันจะต้องออกไปแบบไปจริงๆได้คุ้มค่ากับการที่ฉันเสียเวลาแต่งหน้าแต่งตัวแล้วแต่ถ้าวันไหนที่ฉันอยากอยู่บ้านฉันจะต้องไม่แต่งหน้า ฉันจะไม่ทำอะไรเลยและฉันอยากจะแบบนอนดู Netflix นอนดู YouTube แล้วแต่อารมณ์จริงๆอ่ะเป็นคนโลภเนาะชอบคนสองอย่างไม่ได้ใช่ไหมใช่เลือกไม่ได้อ่ะคำถามต่อไปครับค่ะจากน้องสรายุทธโสภาบุตรพี่ซอฟเคยทำศัลยกรรมไหมคะถ้าเคยทำแล้วตรงไหนคะได้ยินเสียงทีมงานหัวเราะ ไม่เคยทำนะศัลยกรรมอ่ะแต่ว่าที่แบบหน้าเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนน่าจะเพราะการจัดฟันซึ่งเป็นคำตอบที่ดูแบบเฮ้ยได้ยินบ่อยมากแต่มันคือเรื่องจริงนะเรื่องจริงใช่ไหมทุกคน
อาจจะมีบ้างแบบทรีทเมนต์บำรุงความแบบงามอะไรเงี้ยมีบ้าง ก็แบบก็ผู้หญิงอะเนาะต้องดูแลความสวยความงาม คำถามต่อไปครับจากน้องส่องสวัสดิ์ถามว่าแนะนำซีรีส์เจ๋งๆสักเรื่องหน่อยครับ หรือเรื่องที่ชอบก็ได้ โหยเรื่องซีรีส์เหรอ คุยยาวเลยทีนี้ ใช่เราชอบเยอะมากเลยอ่ะ ให้คนตัดต่อแปะโปสเตอร์ก็ได้ แล้วก็ลองไปเสิร์ชหากันดู นี่คือเรื่องที่สอบชอบ Sherlock Holmes ที่ Benedict Cumberbatch เล่น How to Get Away with Murderer Prison Break ชอบมากกรีก็ชอบกรีก็จะแบบมิวสิคอลอะไรอย่างเงี้ย Limitless The Series of Unfortunate Event มี 3 ซีซั่นนะคะเป็นจริงๆเขาเป็นนิยายเป็นวรรณกรรมมาก่อน ติดตามตั้งแต่วรรณกรรมแล้วชอบมาก ก็ต่อไปครับจากน้องนัท Q&A พี่ซอฟจะมีจัดมีตติ้งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเจอพี่ซอฟไหมคะอยากถ่ายรูปกับพี่ซอฟ เราอยากจัดมิทติ้งมากเลย แต่เราก็แบบไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนๆอยากมาเจอเราไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเราคลิปนี้เราก็เปิดโพลเลยแล้วกันนะว่าเพื่อนๆอยากให้จัดมิทติ้งกันไหมคะซอฟอยากเจอเพื่อนๆทุกคนมากเลย ถ้าทุกคนอยากก็ช่วยๆกันโหวตในคอมเมนต์โน้นแล้วก็เผื่อว่าเราจะได้จัดมิทติ้งแล้วเรามาเจอกันอยากเจอทุกคนค่ะ คำถามต่อไปครับถามว่าอยากทำงานร่วมกับพี่ๆจังเลยครับ ไม่ทราบว่าได้มีการเปิดรับสมัครหรือหาเด็กฝึกงานเพิ่มหรือเปล่าครับ เฮ้ยสนใจ คือเราอาจจะไม่ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะร่วมงานด้วยจริงๆนะคะ ก็ส่งเรซูเม่ได้นะ ส่งพอร์ตโฟลิโอมาได้มาที่อีเมล ซึ่งเดี๋ยวจะแปะไว้ จริงๆก็แปะไว้อยู่ด้านล่างตลอดเนาะ ส่งมาที่อีเมล contactsoftbomb@gmail.com นะคะ ก็จั่วหัวมาว่าสนใจร่วมงานด้วยกันเนาะ แต่ว่าก็ต้องมีความถึกทนเพราะว่า ใช่ พี่ทีมจะแกล้งนะครับ ใช่ค่ะ เคยไม่เคยแกล้ง เออ จริงเหรอ เฉดหัวส่งล็อก คำถามต่อไปครับจากน้องโฟเกสซิซี่ว่าตอนนี้นะนี้กับออสการ์เลิกขู่กันหรือยังครับพี่ เลิกขู่กันแล้วเย้ดีใจมากเลยใช้เวลานานมากกว่าจะเลิกขู่กัน เพราะว่าหนานี้เป็นสาวแล้วออสการ์ก็เริ่มมีความเป็นเด็กหนุ่มที่อยากจะรู้ถึงความสาวอะไรอย่างเงี้ย เก็ตใช่ไหมว่าฉันจะสื่ออะไรฉันเลยต้องพาหนานี้ไปทำหมันทำหมันเสร็จปุ๊บหายขู่เลยรักกันละ คำถามข้อต่อไปพี่ซอชอบรายการไหนของช่องตัวเองมากที่สุดคะ อยากให้เลิกเลยเนาะเราชอบทุกรายการของเราเลยนั่นชอบหมดเลยเพราะทุกคลิปเราตั้งใจทำพวกเราทุกคนตั้งใจทำมากๆจริง เลือกไม่ได้ ๆ ใช่อยากให้ทุกคนสนุกชอบทุกอันชอบคนดูด้วย แล้วมีคำถามที่เป็นช้อยอีกหนึ่งอันเนาะถามว่าระหว่างความรักกับเงินพี่ซอจะเลือกอะไรคะ เงินเยอะไหม เทียบยากจังเลยอ่ะแล้วรักขนาด เอางี้แล้วกันเราจะระบุแทนน้องแล้วกัน โอเค ความรักในเชิงแฟนกับ โอเค เงิน1 ล้าน เลือกความรักแล้วกันในส่วนนี้ นี่เหตุผลไหนครับ คือว่าเราอาจจะไม่ได้อิงความรักแบบเป็นเรื่องของแฟนอะไรอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าอย่างการที่เราทำ YouTube อย่างเงี้ยเราว่าเราก็เริ่มมาจากความรักนะ แล้วเราก็เริ่มจากไม่ได้มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องด้วยตอนที่เราเริ่มทำช่อง YouTube จนกระทั่งว่าการที่เราทำสิ่งที่เรารักมันทำให้เราอยู่กับมันได้นานๆอ่ะ พอมันมีความรักอ่ะกำลังใจหรือพลังใจมันจะมาแล้วมันก็ทำแบบไปต่อยอดอย่างอื่นได้อีกนั่นคือสิ่งที่เราเลือกค่ะ คำถามต่อไปพี่ซอเคยอยากเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตไหมคะแฮชแท็กเห็นพี่ซอพูดถึง Overwatch บ่อยๆแฮชแท็กอยากเห็นพี่สตรีม Overwatch บ้าง ชอบเล่นเกมนะ แต่ไม่กล้าคิดถึงขั้นเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าทักษะเราไม่เทพขั้นนั้นอ่ะเราเล่นขำๆสนุกๆได้ แต่พอถ้าเล่นแบบเล่นแรงเล่นคอมเพทิทีฟอะไรอย่างเงี้ยเครียดเลยอะไรอย่างนั้น เอาจริงนะขนาดที่แบบว่าซอไม่ได้อยากจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตนะแต่ได้ไปงานเกมอีสปอร์ตเยอะมาก แต่ว่าเราชอบไงคือแบบเราดีใจมากเลยเวลามีโอกาสที่ได้ไป เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมจริงๆนะเราชอบเล่นเวลามีโอกาสมีเวลาว่างอะไรเราก็จะเล่น ซึ่งถ้ามีงานเกมก็สามารถติดต่อได้ ชอบ ซอฟเขาอยากได้คนตั้งโต๊ะไม่ใช่เหรอยังไม่เห็นมีเลย ใช่นี่คือโต๊ะว่างๆอ่ะเราอยากได้คอมตั้งโต๊ะใช่ไหมพี่โรน่าใช่ โคตรขาด คำถามต่อไปครับจากน้องลลิตพัฒน์วิชัยดิตครับ ค่ะ ซอคิดว่าทีมงานคนไหนที่ขี้เกียจที่สุดคะ โอ้โหคนนี้เลยค่ะ คนนู้นค่ะคนนู้นคนนู้น ทำไมอะไรถึงคิดว่า ไม่หรอกทีมงานพี่ซอฟไม่มีคนไหนที่ขี้เกียจเลยค่ะ ทำไมเสียงของ เอ้าสวยๆไงสวยๆไม่มีเลยค่ะ มันทำให้รู้สึกว่าซอฟโกหก เปล่าเลยเราไม่ได้พูดเลย รู้สึกไปเองเราก็เป็นคนน่ารักใสๆอยู่แล้วคนทำเก่งอ่ะ เมื่อไหร่ที่ทีมจะชนะรายการอะไรก็ไม่รู้ เมื่อไหร่อะทีมเมื่อไหร่ เคยสงสัยตัวเองนะว่า ทำไมไม่ชนะสักที สักทีอะ มันเคยชนะไปแล้วไง ครั้งเดียว
ไม่ได้ชนะสุดด้วยปะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยซอฟก็ไม่สามารถตอบได้เช่นกันนะคะก็ฝากฝังไว้พี่ทีมเนี่ยช่วยทำกันบ้านนิดนึงนะคะเดี๋ยวแฟนๆเขาจะผิดหวังนะเมื่อไหร่พี่ทีมจะชนะ ใครทีมพี่ทีมก็ช่วยเชียร์พี่ทีมต่อไปนะครับ ได้ค่ะสู้ๆนะทีมสนุกอะ ไป มีคำถามอีกไหมสนุกอยากตอบอีก ครับมีเยอะมาก 4,000 คำถามตอบไม่หมดนะ โอ้ คำถามจากน้องโบทิยายาวพี่ซอฟอยากเจอคนดังคนไหน ตอบหนูทีเราว่าเรารู้อะ รู้เหมือนกัน ใครหรอ ลองเปิดมือถือสิมือถือซอฟน่ะ เราอยากเจอคนนี้เอ็ดดี้ลูกเอ็ดดี้มาบังเอ็ดทีเล่นได้ไง ทำไมถึงอยากเจอพี่เอ็ด เพราะเรารักเขา คำถามต่อไปครับจากน้องดักเดอะสตอรี่อันนี้จะต้องโหมดจริงจังเลยนะ ขมวดจริงจังนิดนึงค่ะ อยากขอกำลังใจจากพี่คือช่วงนี้มีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตหลายๆอย่างแบบโดนกดดันเรื่องเรียนบ้าง มีปัญหาเรื่องเพื่อนบ้างจนร้องไห้บ่อยมาก แล้วพอมาดูคลิปที่ซอฟก็ช่วยให้หายเศร้าจากอาการแบบนั้นได้อะอยากขอกำลังใจจากพี่ว่าควรจะปรับตัวหรือควรทำยังไงให้หลุดจากอะไรแบบนี้คะ ก็อย่างแรกเลยเป็นกำลังใจให้นะคะ รู้ว่าชีวิตแต่ละคนมันจะมีเรื่องที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันไม่ง่าย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของทุกๆคนทุกๆชีวิตก็จะเจอบททดสอบต่างๆ ที่เข้ามาให้เรารู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อเนาะ ก็ขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่เราบอกว่าพี่สามารถเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ในชีวิตประจำวันเนาะ ก็จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ แล้วก็อย่างหนึ่งเลยเรื่องแย่ๆในชีวิตมีผ่านมาก็จะมีผ่านไปที่รู้ว่าคำพูดนี้มันฟังดูแบบได้ยินบ่อยมาก แต่มันก็คือเรื่องจริงเนาะ อดทนสู้ๆเรื่องแย่ๆเข้ามาเรื่องดีๆก็จะเข้ามาตามมาด้วยเช่นกัน ไม่มีใครที่มีความสุขได้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีใครที่ทุกข์ได้ตลอดเวลา เช่นกันทุกอย่างมันมีขึ้นและลงทุกอย่างเป็นหยินกับหยางสิ่งสำคัญที่สุดก็คือปกป้องใจตัวเองให้ปลอดภัยเข้มแข็งและแข็งแกร่งพอเราเข้มแข็งได้แล้วเนี่ยเราก็จะกล้าเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างมีความกล้าหาญเยอะๆเราจะผ่านไปได้เป็นกำลังใจให้นะคะ มาถึงช่วง Q&A ที่ไฮไลท์แบบไฮไลท์สุดๆครับพี่ซอฟ ของไฮไลท์สุดๆเลยเหรอ เพราะว่าขึ้นท็อปคอมเมนต์ นี่เลยเรามีปากกานะเอาป้าไฮไลท์ มาเยอะมากๆ ไม่ใช่แค่ใน Q&A ตรง อ้าวโดนมือน่ะเราบอกว่าเรามีปากกาไฮไลท์ด้วยแหละบีไปถูกกล้องอะไรขนาดนั้นลูกดูมันโอเคต่อค่ะเป็นไฮไลท์สุดๆถามกันมาเยอะมาก คอมเมนต์ทุกๆคลิป นั่นก็คือพี่ซอฟมีแฟนหรือยัง เกือบถูก อ้าว เขาถามตอบประเด็นกันว่าพี่ซอฟกับพี่ทีมเป็นอะไรกันคะพี่ซอฟกับพี่ทีมเป็นแฟนกันหรือเปล่าคะพี่ซอฟกับพี่ทีมเป็นอะไรกันอ่ะสงสัยมานานแล้วพี่ซอฟกับทีมบอย ทำไมแกต้องใส่อีโมชั่นกันนะแล้วจะมีคำถามที่ถามบ่อยว่าทำไมพี่ซอฟพี่ทีมทำไมพี่ทีมออกคลิปด้วยบ่อยจังเลย หรือว่าไปเที่ยวทำไมแบบได้ไปพี่ทีมได้ไป ก็ขอตอบตรงนี้นะคะว่าทีมตอบเขาสิ เป็นบอส อ้าวไม่นับเราเป็นเพื่อนด้วยเหรออุ้ยน้อยใจอ่ะอุ้ยน้อยใจ เรา เล เป็น ย เพื่อน อ่ะ ไงที่เป็นหัวหน้าเราอยู่ รู้สึกแย่เลยอ่ะรู้สึกน้อยใจเลยมิตรภาพของเรามันไม่สำคัญกับวันนั้นที่เราไปทักเธอที่หน้าประตูห้องตอนดีแคมเนเจอร์เราก็อุตส่าห์เห็นเธอเป็นเพื่อนแล้วนะสรุปก็คือเราเป็นเพื่อนกันจริงๆ คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆด้วยแหละ แล้วก็เห็นหลายๆครั้งที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเห็นเรียกสรรพนามว่าเธออะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วที่นี่เราจะเรียกสรรพนามว่าเธอเนาะซึ่งแบบสรรพนามอย่างเธอเราแบบทีมกับเราเรียกกันเธอใช่ป่ะเรากับคิวก็เรียกกันเธอเหมือนกันขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเอ็นดูทั้งเราทั้งทีมอะไรอย่างงี้เนาะส่วนที่แบบทำไมเห็นพี่ทีมไปต่างประเทศด้วยบ่อยๆ เพราะว่าที่นั่งมีจำกัดสมมติว่าซอฟไปธุระอย่างเงี้ยทุกคนอื่นๆต้องทำงานที่ไทยใช่ไหมคะแล้วเราไปธุระต่างประเทศคนเดียวที่จะไปช่วยถ่ายได้ก็จะต้องเป็นตากล้อง ซึ่งตากล้องของซอฟก็คือทีมนะคะก็เลยเป็นเหตุผลที่จะเห็นซอฟกับทีมแบบถ้ามีโอกาสไปต่างประเทศจะเป็นทีมในกล้องซะส่วนใหญ่เพราะว่าทีมเป็นตากล้อง จริงอยากไปด้วย โอ้ยทีมเราให้ใจเลยขอบคุณมากนะที่ช่วยเราถ่ายคลิปสวยๆปาคิวลาออกแล้วก็มาสมัครเป็นตากล้อง ได้ทีมออกแล้ว ล้อเล่น เดี๋ยวกูย้ายไปอยู่เบื้องหลังตัดต่อให้ก็ได้ พูดแล้วนะ จริงเหรอ จริงอ่ะ ทุกคนเชื่อมั่นกูก็ละ คำถามไฮไลท์ของเรานะครับของน้องโสพิตาคงคา ตอนแรกนึกว่าโสภิตาสกอยโสภิตาโอเคโสภิตาค่ะ พี่คิดเองปะเนี่ย ไม่ สเปคผู้ชายพี่เป็นยังไงคะ โอ้ โอ้ยทำไมทำเสียงอย่างนั้นทีโมทำไม ไม่ต้องตอบด้วยไหม ทำไม ทำไมอ่ะ รูปแปะเอาเดี๋ยวก็รู้เอง ใช่เราชอบผู้ชายใส่แว่นคือ โคนันก็เป็นคนนะชอบกินเด็ก เดี๋ยว ไม่นะคือบ
บอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วว่าเรื่องใส่แว่นที่ทุกคนชอบแซวกันมันเหมือนเป็น appearance ภายนอกแต่จริงๆคือจะใส่แว่นไม่ใส่แว่นก็ได้แหละแต่แค่เรารู้สึกว่าเหมือนแบบแพ้ทางอ่ะเข้าใจฟีลว่าทุกคนจะต้องมีคนที่แพ้ทางเช่นแพ้ทางคนใส่เหล็กจัดฟันแพ้ทางคนแบบมันจะมีอ่ะซึ่งเราแค่รู้สึกว่าผู้ชายที่ใส่แว่นอ่ะเรารู้สึกแพ้ทางถ้าสเปคผู้ชายจริงๆเราว่าคนเราเวลามีความสัมพันธ์มี relationship อะมันจะต้องมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกแหละพอถึงวันหนึ่งพอมันมีวัยวุฒิเกิดขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะอยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจเรามีมุมมองทัศนคติที่คล้ายๆกันหรือว่ามีความเข้าใจกันแล้วเป็นคนที่ดีเป็นคนที่เทคแคร์และดูแลเราได้และเข้าใจในสิ่งที่เราทำที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามภายนอกรอบๆก็แบบแค่ตั้งคนใส่แว่น เราบอกว่าเนี่ยทีมซอฟเยอะมากเลยนะทีมซอฟทีมเรือทีมซอฟทีมเยอะมากเลยแล้วก็มีคนถามนะว่าแบบอยากให้รายการแฟนกัน1 วันซอฟด้วย อยากจะแอบสปอยได้ปะเราไม่แน่ใจว่าคลิปนี้อัพก่อนหรือหลังแต่มันได้เกิดขึ้นไปแล้ว ใช่เหรอ ให้ทุกคนรอติดตามชมว่ามันได้เกิดขึ้นไปแล้วด้วยความไม่เจตนารมณ์ด้วยอ่ะคือความไม่เจตนารมณ์คืออะไรอยากให้ทุกคนได้รอติดตามกันนะคะว่ามันเกิดขึ้นแล้วค่ะกับแฟนกัน1 วันของซอฟต์ทีมหมดแล้วเหรอคำถามจริงๆคำถามยังเหลืออีกเยอะมากใช่ไหมงั้น 4,000 คำถามงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจบกันก่อนที่ EP 1สำหรับใครที่ยังมีคำถามอยากจะให้ซอฟทำ Q&A ตอนที่ 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปเรื่อยๆก็สามารถคอมเมนต์คำถาม Q&A นะคะได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะสุ่มคำถามขึ้นมาถามกันใน EP ต่อไปก็จะดูว่าถ้าซอฟตอบคำถามมีเพื่อนๆเข้ามาดูไหมถ้าเกิดแบบเพื่อนๆอยากให้ซอฟตอบแต่ว่าพอซอฟตอบเพื่อนๆไม่ค่อยเข้ามาดูเราก็คงจะแบบว่าน้อยใจ งั้นยังไงคลิปนี้ซอฟขอตัวลาไปก่อนนะคะดีใจที่ได้คุยกับทุกคนขอบคุณสำหรับทุกคำถามนะคะแล้วเจอกันนะบ๊ายบายไอจี้จ๋าไอจี้จุ๊จุ๊ไอจี้จุ๊จุ๊โอ้หน้าฟินมากๆเลยไอจี้หันไปโอ้มันอ้วนเหรอไอจี้เหมือนอ้วนเหรอป๊อปเลียโอ้โหทีมสกปรกเหรอแมวเลียเลยเดี๋ยว